การล้นฟีดครับรายการที่เราจะเอาคนในฟีดมาพูดคุยกันจนล้นฟีดกันไปเลยเทปแรกของเราครับว้ารอมันนานแล้ววันนี้นะครับขอบคุณลูกค้าผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการก่อนเลยโอ้โหใครอะยังไม่มายังรออยู่ยังไม่มาแต่เดี๋ยวมาแน่นอนช่วงนี้พี่ฟีดตอนนี้เลื่อนเจออะไรบ้างส่วนมากเป็นแบบพวกเรื่องกีฬาอินดอร์ไม่ใช่จริงๆเขาเอ็กซ์ตรีมนะแต่ว่าสิ่งที่เขาชอบดูจะเป็นแนวอินดอร์ซะส่วนใหญ่ของผมเป็นอันนี้เคยได้ยินไหม Animal Fusion Animal Fusion รู้ที่เป็นเอาสัตว์อะมาฟิวชั่นกันชอบมากมันเพลินนะชอบมากใครไม่เคยดูอะหลวมตัวไปดูสักเอา AI ฮะใช่ AI มาทำแล้วก็เอาสัตว์2อย่างมาผสมกันใช่แล้วมันก็จะมีสัตว์ของแต่ละประเทศถูกต้องประเทศนี้จะเป็นธงชาติมาก่อนเป็นธงชาติมาก่อนประเทศนี้จะเป็นสัตว์แบบนี้ไอ้นี้โถอ้าวอันนี้ดีสุดพี่ยีราฟกับเสืออันนี้ออกเพี้ยนเลยอันนี้ออกตลกพูดถึงประเด็นนี้มันเป็นก่อนหน้านี้เรามีหมูเด้งน้องหมูเด้งฟีเวอร์นี่คือนิตยสารไทม์ลงว่าให้หมูเด้งเป็นคนที่ดังที่สุดในปีนี้น้องเด้งเนี่ยเขาจะนิสัยวีนเวียงแต่อีกน้องคนหนึ่งที่มาเนี่ยฟิลแบลเป็นแบลเป็นแบบฟิลแบบน่ารักใสๆใช่น้องเอวาเป็นเสือโคร่งเสือโคร่งไหมเสือโคร่งไม่มีความโคร่งอยู่เลยคือน่ารักมากคือหน้าตาก็น่ารักแล้วอะคือเอวาเหมือนลูกดาราทำไมถึงคนชอบเยอะเพราะว่าเสือโคร่งมันต้องมีความน่าเกรงขามแต่น้องออกแบลแต่ฮิปโปเนี่ยรูปร่างหน้าตาน่ารักแต่เวียงมันคอนทราสต์กันไปทำให้ทุกอย่างอะมันลงตัวเอาฟีดเราพอประมาณเดี๋ยวเราไปคุยฟีดของแขกรับเชิญเราดีกว่าตำนานคำพูดที่บอกว่าอะไรนะอดทนจนกว่าจะแลนด์และขอต้อนรับครับแขกรับเชิญของเราครับแม่แต่งแล้วก็พี่ดิวแห่งอัพตยัมสวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเปิดตัวทีละคนอ้าวทำไมคะเส้นจังทำไมไม่เข้ามาล่ะลูกเส้นจังไม่ได้ยินเส้นจังลูกเข้ามาทำงานได้แล้วได้ค่ะพอดีทางนี้ลูกทางนี้ค่ะมันเข้ายังไงอะแม่ทางนี้ลูกคือน้องนะคะจะค่อนข้างที่แบบอ่อนต่อโลกนิดนึงใช่ค่ะเอาเส้นจังเชิญเลยนั่งลูกนั่งโอเคจะคุยเส้นจังมองไม่เห็นกล้องเส้นจังใจเย็นลูกไม่แน่ใจว่าพูดให้เส้นจังจะได้ยินไหมหมดเลยมันไม่แค่ปิดหูมันปิดตาด้วยปิดตาด้วยก็มาดูคนหนึ่งเงินไหมขายใจเย็นนะคะใจเย็นนะฉันกลัวไฟอันนี้วิกหรือไม่กว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ตายละถึงแม้ว่ามันจะเหมือนมากแต่แนะนำให้พูดว่าเป็นผมดีกว่าค่ะถึงมันจะคลายไม่กวาดก็ตามเนาะอันนี้เริ่มแล้วใช่ไหมเริ่มแล้วพี่เริ่มแล้วใช่ไหมอันนี้เริ่มแล้วจะพร้อมนะอันนี้ก็คือพี่แต่งกับพี่ดิวเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าล้นฟีดของเรามากตอนนี้เลื่อนไปยังไงคนก็จะเจอฟีดนี้ก็คือพี่แต่งกับพี่ดิวละครกระเทยทำถูกต้องไอ้ที่เจอนี่ของจริงหรือของปลอมคะเฮ้ยมันมีของปลอมนะมีช่องปลอมที่ก๊อปไปนะวิธีการสังเกตหมายถึงว่าก๊อปดูดเลยวิธีการสังเกตง่ายๆว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมอันที่ปลอมอะค่ะยอดจะเยอะกว่าอันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริงสงสัยแล้วว่าไอ้เพจนั้นอะมึงทำอะไรแน่ๆล่ะกำไรมันดีไงกำไรดีใช่ไหมสนใจไหมคะไม่ดีกว่าคือรายการของเรามันพูดเรื่องฟีดพี่ว่าแต่ละวันเนี่ยของเรามีฟีดอะไรขึ้นมาบ้างตอนนี้สนใจเรื่องไหนสนใจเรื่องอะไรบ้างในช่วงนี้อยากรู้อัปเดตล่าสุด 2-3 วันนี้เลยก็จะเป็นโขนสมเด็จคืออะไรโอ้ใช่โขนสมเด็จคือเราเพิ่งมาสนใจเพราะว่าเราได้มีโอกาสไปดูโขนสมเด็จเข้าไปดูเรารู้สึกแบบโหอยากให้คนไทยได้เห็นมากว่าการแสดงโขนสมเด็จเนี่ยคือแบบเลิศมากๆอลังการมากๆคือเป็นฝีมือของคนไทยคือมันแบบสุดยอดมากๆช่วงนี้เส้นจังสนใจอะไรอยู่ในฟีดTikTok ก่อนละกัน TikTok ก็จะมีน้องอยู่คนนึงตอนนี้ที่แบบว่าจินตนาการว่าวันนี้กินมักกะลองวันนี้ไปซื้อบ้านอีน้องคนนั้นชื่ออะไรไม่รู้อ่ะฉันไม่ได้ดูด้วยเธอดูอีน้องคนนั้นไม่ต้องมาถามไม่ที่แบบบอกแล้วเธอคิดตื่นมาตอนเช้าเดี๋ยวจะไปดูบ้านใหม่ขอกินมักกะลองก่อนแต่มักกะลองเป็นขนมปี๊บอย่างเงี้ยทุกอย่างมันคอนทราสต์หมดอะไรคือการมโนจะชอบดูอะไรที่
ที่คนมโนอีกคนที่ดูก็คือเจมิง เจมิง เขาชื่อมิ่งค่ะ เจมิง เจมิงเอาไม่ใช่มิงเหรอ เขาชื่อมิ่ง ให้เขาชื่อมิงเชื่อเถอะ เปลี่ยนชื่อให้เขา เจมิงส้มพัดลม ชอบดูเวลาเขาร้องเพลง แล้วก็อันนี้ถ้าในทิกตอกแต่ว่าถ้าในไอจีก็จะดูผู้ชาย ดูผู้ชาย ดูผู้ชายแบบไลฟ์สไตล์ผู้ชายน่ารักเท่ๆเลย ตอนเนี้ยนอกจากที่แบบว่าทำตอนนี้มีอะไรนะอัตยำ อัตยำ อัตยำ ละคร ละคร กระเทยทำ มีอะไรอีกไหมหรือมีตอนนี้มีแค่2 อย่าง GP Center เขาเยอะมากนะ หรอ ผมว่าเยอะมากอย่างมากๆคือน้ำยำเนี่ยไปเอ็กกับอะไรเยอะมากๆกี่ตัว อันนั้นจะเป็นคอลแลบ คอลแลบ ถ้าคอลแลบก็ประมาณหลายตัว แต่ถ้าเป็นพรีเซนเตอร์ก็อย่างปีที่แล้วเป็น 10 ตัวจริง 10 แต่ว่าประทับใจจริงๆ ครั้งแรกคือทูน่ารูปไปอยู่บนกระป๋องเลยอะไรอย่างเงี้ยกระเทยไปอยู่บนกระป๋อง ปกติเขาจะเป็นแบบปลาทูน่าสกินแจ็คเนี่ยเอากระเทย2 คนไปอยู่บนกระป๋องอ่ะ คนจะหาคนเดียวขึ้นไปก็เต็มกระป๋องแล้ว ลามไปยันแบบหนึ่งเครื่องครัวเฟอร์นิเจอร์ มีอะไรแปลกๆไหม ถ้าแปลกจริงๆมันอย่างหนูติดต่อเรื่องแบบเครื่องสำอางความงาม ซึ่งหนูไม่กล้ารับ เราก็ต้องยอมรับความจริงหน้าเราแล้วเขาบอกไม่อยากได้เดี๋ยวโปรดักต์พี่จะพังกลัวเขาขายของไม่ได้ เขาชอบในความเป็นเราทั้งสองคนแหละที่เขาอยากซื้อซะส่วนใหญ่ ชอบคาแรคเตอร์ ใช่ ชอบความเก่ง อันนี้บอกเลยแล้วกันกำลังจะมี MV ฮะ MV ร้องเพลงค่ะ พี่ร้องเพลงเหรอ เส้นจั คือทำเพลงเองเหรอ ใช่ทำเพลงแต่ไม่ได้ทำให้ตัวเองนะ ทำให้ใคร ทำให้ยายหวี ยายหวี ทำให้โมนาลิเซีย ทำให้ปูลม ปูลม ให้อดทนจนกว่าจะแลนด์ ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นตัวละครในละครกระเทย เฮ้ยเจ๋ง นั่นแหละ มากอ่ะคือแหละตอนนี้ก็จะมาโฟกัสตรงที่ละครกระเทยทำแล้ว ใช่ ด้วย เพราะว่าการนำเสนอผ่านตัวละครต่างๆอะค่ะ คนมัน ก็จะ สนใจ มีแบบแฟนคลับหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคาแรคเตอร์ที่เราสามารถเสิร์ฟไอเดียต่างๆ ให้กับคนดูได้ ความสนุกของคาแรคเตอร์ของตัวละครต่างๆเนี่ยก็จะไม่ซ้ำกัน จริงๆ คิดมาตั้งนานเพราะเราเงียบไปจากหน้าฟีดน่ะเป็น 2 ปี อืม เพราะว่าถ้าลูกค้าไม่จ้างงานหรือว่าลูกค้าไม่ได้มีพรีเซนเตอร์เนี่ยเราไม่ถ่ายงานไม่จับตัวไหนเลย จนเราก็คุยกัน 2 คนว่าเราสมควรจะทำอะไรแล้วล่ะ เพื่อให้มีความสนุกเสิร์ฟความสุขให้ ก็เลยเกิดเป็นละครกระเทย ใช่ ใช่ เพราะเกิดเป็นละครกระเทยทำขึ้นมาคิดปุ๊บเราก็ทำแต่ที่ตอนแรกคิดเป็นรายการทำโน่นทำนี่ทำนั่นสุดท้ายมา เป็นตัวของเรา 2 คน เป็นละครคุณธรรม พอทำปุ๊บมันดันไร้คุณธรรม เป็นละคร ตอนแรก คุณธรรม ก็ตอนแรกก็คืออยากทำให้มันมีคุณธรรม เราพยายามแล้วใน EP แรก แต่มันไม่ใช่ตัวตนเรา ใช่คือ EP แรกเราก็ขโมยของเลยละครคุณธรรม เฮียแย่งหัวแม่ เชื่อมาก เหี้ยตี อีพีแรกขโมยของเลย ขโมยของที่ไรคุณธรรม และอย่าถามหาคุณธรรม ก็เดาไม่ออกด้วยว่าจะพูดอะไรต่อ ใช่จนไม่มีทางรู้จนกระทั่งตัดเสร็จ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะออนอันไหนก่อนด้วยซ้ ตัวเราเองก็ไม่รู้ ำเราไม่รู้แต่หนูจะเป็นคนที่เริ่มตั้งแต่ต้นยันจบในแต่ละอัน อ๋อหมายถึงว่าพี่แต่งคือทำโปรดักชันทั้งหมด ทุกอย่าง มีจนโพสต์ ค่ะ ใช่ ใครเขียนบท ใครเขียนคือใครเขียนบทมันเริ่มจากอย่างนี้สมมติเรื่องนี้แล้วกันเส้นจัง เส้นจัง เรามาดุดเรามาทำวงการบันเทิงกันไหม อ่า ดุดก็แบบแม่เอาดีนี่เพียงดาวไหม ดุดก็จะบอกอย่างเงี้ย เรฟเฟรนซ์มี เรฟเฟรนซ์แล้วก็แต่ว่ามันก็ต้องหาแต่นักแสดงมีแบบนี้มาเอาไงดุดก็บอกงั้นก็ไปถ่ายสตูแม่งั้นเดี๋ยวแม่หาสตูแล้วบทยังไงดีก็ดุดก็จะเสนอไอเดียขึ้นมาแบบอย่างนี้เลยสมมติยกตัวอย่าง เรา เลย เราก็จะมาว่าแบบโอเค เรามองว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับวงการบันเทิงเพราะวงการบันเทิงเนี่ยควรที่จะเริ่มต้นในห้องแต่งตัว หน้ากระจกมีช่างแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่า เป็นการปะทะคารม พอหยุดบอกพูดอะไรเงี้ยงั้นเดี๋ยวประทับคารมแล้วแม่อยู่ฝั่งไหนอ่ะแม่ก็ต้องมาเป็นแบบฝั่งเป็นดาราหน้าใหม่ไงเป็นเด็ก อะไรประมาณ เข้าวงการอะไรเงี้ยแม่อยู่ฝั่งดุดถ้างั้นดุดก็ต้องเป็นผู้จัดการดารา วาง เราคุยกันอย่างนี้เลยนะ วาง พอคุยแล้วตอน2เราดุดก็บอกเราก็ไปแคสงานแม่อะไรเงี้ยพอไปแคสก็คุยกันอย่างเงี้ยพอตอน3จบยังไงจบแบบว่าแย่งงานแต่ว่าใครประกาศว่าใครได้ใครไม่ได้คุยเสร็จปุ๊บดุดก็จะเป็นคนสรุป ลงมาเป็นทับ1ทับ2ทับ3ในไลน์ตึ้งแค่นั้น แต่พอถึงเวลาจะถ่ายจริงเปลี่ยนหมดบางที คืออย่างบางวันแพลนเอาไว้ว่าจะถ่ายที่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่เอาแม่ร้อน แต่ อย่างนี้เลยนะ พอแบ จ บ ริง รู้สึกว่าร้อนหรือฝนจะตกหรือมีการประท้วงที่ทะเลอะไรอย่างเงี้ย คิวต่อไปที่ทะเลดุดแดดยังออกอยู่เลยแม่ร้อนอ่ะ ถ้างั้นไปไหนดีอ่ะบ้านไหม ไปที่บ้านแล้วกัน ไปบ้าน ไปถึงบ้านฝนตกงั้นเปลี่ยนบทจำคิดหมดแล้วนะไปเอาชุดมา3แล้วนะชุดมาปุ๊บชุดผิด ไม่ชอบ ไม่ชอบ พี่ ชุดผิด แต่โครงเรื่องยังอยู่ไหมโครง ไม่ เรื่อง เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนโครงเรื่องแล้วด้วย แม่ถ้างั้นก็ต้องหาช่างแล้วแหละถ้าอย่างนั้นโอเคฮัลโหลว่างไหมดาราถึงสักครึ่งชั่วโมงสักชั่วโมงถึงไหมถึงครับมาถึงปุ๊บแล้วสักพักพอจะถ่ายปุ๊บระหว่างรอชุดมันนานลองหยิบชุดนี้มาลองสิก็ลองสวย ใส่ งั้น ชุดนั้น เดี๋ยวชุดนี้ปุ๊บ
ก็ได้ชุดใหม่เปลี่ยนบทเดี๋ยวนั้น เปลี่ยนบทเลย เลย พี่คือพจน์อานนท์เวอร์ชันติ๊กต็อกพี่คือพจน์อานนท์เวอร์ชันละครธรรมละครคุณธรรม จริง มันสุดท้ายเนี่ยต่อให้เราเล่นกันยังไงเนี่ยเราจะมีผู้กำกับหรือว่าโปรดิวเซอร์ที่เป็นเพื่อนกันอยู่หนึ่งคนเนี่ยคอยเกลามุก ค่ะ คอยเถียงคอยเพิ่มมุกสมมติเล่นมุกนี้ แล้วรู้สึกว่ามันยังคมได้อีก เขาก็จะเติมให้เราเล่นใหม่ทุกอย่างถ่ายหมดเหมือนหนัง ทีเนี้ยมันก็จะไปจุดในการตัดต่ออีกรอบ เฮ้ยแล้ว หนึ่ง พี่ไม่ได้เรียนมาไม่ได้ เออ ทำในด้านนี้มาย ากนะ ที่รู้ตรงโปรดักชันตรงนี้ได้ยังไงอะหรือว่าเริ่มศึกษายังไงทำไมถึง คือต้องบอกว่าเราทำคลิปดุดอย่างดุดเดียวเนี่ยอยู่ตั้งแต่โซเชียลแคม โซเชียลแคม แล้วมีทำอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดคือสุดท้ายแล้วอะอะไรพวกเนี้ยค่ะมันจะอยู่ในตัวพวกเราอยู่แล้ว ขอแค่แบบมีจินตนาการในการที่อยากจะเป็นดารา หรืออยากจะแสดงละครอะไรอย่างเงี้ย แต่ เรื่องโปรดักชันน่ะมันหาไม่ยากหร ใช่ อกแล้วก็มาแบบ มีคน สุด ช่วย ท้ายเรา มี จะประสบการณ์การทำคลิปของเรามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แต่งด้วยดิวด้วย แล้วก็มาประสานกัน จริงไหมว่าเราเคยเรียนการแสดงชั่วโมงละ 50,000 แต่เป็นคนที่ทุ่มเทกับการเรียน private class มาก ครับ ในช่วงโควิดหมดไปประมาณเกือบ2 ล้าน เราอยากรู้เรื่องไหนเราหาอาจารย์เลย แล้วก็เติมความรู้บางวิชานาทีละ 2,000 ก็มี บางวิชาเนี่ย นาทีละ2,000 นาทีละ 2,000 ในเรื่องของการตลาด เราอยากรู้เรื่องไหนเราหาอาจารย์เลย ครูเงาะเนี่ยก็คือเราไปเรียนกับเขาหลายคลาสมาก ซึ่งทุกอย่างเป็น private หมด ถามว่าราคามันก็แล้วแต่ขออนุญาตไม่พูดละกัน แต่ว่ามันก็ตามนั้นแหละ เป็นการสเปนให้กับความรู้ เราเชื่ออย่างหนึ่งหัวใจอ่ะผู้ชายยังเอาไปจากเราได้ ทุกทางที่เขาเดินจากไปเนี่ยหัวใจเราอยู่ที่ส้นตีนส้นเท้าเขานะ มันเหยียบตัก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 เจ็บ แต่เรายอม ค่ะจริงๆเราผู้ชายเอาเงินไปจากเราได้ค่ะ แต่ เฮ้ยอันนี้ก็รู้มาเหมือนกัน แต่สมองเขาเอาจากเราไปไม่ได้ เป็นคนเขาเรียกว่าสั่งสมประสบการณ์ ใช่ สั่งสมประสบการณ์เก็บดีเทลทุกงาน ใช่มาก เพื่อเอามาใช้เรื่องของตัวเอง ราจะเป็นคนไวมากว่า 1 2 3 อะไรยังไง เวลาการทำอะไรอย่างเงี้ย จุดเริ่มต้นงานของพี่อ่ะเอาต้ยำมาทีหลังมากๆเลย คือ นะแต่จุดเริ่มต้นของพี่เริ่มทำงานอะไรมาก่อน เอาถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะคือจริง ๆ แล้วแต่งเริ่มจากงานโรงแรม เป็นเริ่มจากเซลล์เลขาเริ่มจากการบริหาร เอาง่ายๆ อะไรที่หาเงินเข้าโรงแรมเป็นแต่ง อันนี้ไข่ค่ะเนี่ย เป็นพี่ เกา ชา ห ย ลี เป็นพี่ชายของน้องดุดดิวเอ้ยเอาของ อันนี้เวลาไปเดินเทร เส้ ด นจัง อันนี้ไปเดินเทรดต่างประเทศ สุดท้ายเนี่ยพี่แต่งทำโรงแรม ทำโรงแรมทำ20 ปีทำออร์แกไนซ์20 ปี ใช่เรามาเจอกันได้ไง คนนี้อยู่อาคาซ่าที่พัทยาอย่าง คื เงี้ อย ดิวเนี่ย หนูว่าเป็นนางโชว์ที่อากาซ่า อันนั้นของหนูคือดิวอะเป็นอัลต้า เชื่อนะ งงละคือเราอ่ะเป็นนางโชว์อยู่ที่อัลต้า อ่า แต่พัทยาด้วยความที่เมืองมันเล็กนึกอ ครั อบ กไหม พี่ พี่แต่งอ่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าทำโรงแรมเป็นออร์แกไนซ์อ่ะนอกเหนือจากเวลางานพวกนี้แล้วอ่ะนางจะชอบทำ MC MC ของนางก็คือแต่งอย่างนี้แหละ มันจะมี MC พัทยามีผับเยอะอะไรอย่าง อันนั้น เงี้ คือ ย MC อีเวนต์งานผับ อ แต่งกระเทยกลางคืน อ่า แต่ถ้า MC กลางวันก็คือ MC อีเวนต์ทั่วไป อ่า บางทีเราคุมงานออร์แกไนเซอร์ใหญ่ ๆ ลูกค้าเป็น MC ให้หน่อย อ่า แล้วว่าเดี๋ยวแล้วใครจะคุมคอนโทรลไม่เป็นไรงั้นคุมผ่านไมค์เลยนะ แล้วทั้งที่เราได้ทั้งที่มีโปรเจกต์ทั้งที่มีนู่นนั่นนี่ แล้วคุมผ่านไมค์คือคุมคอนโทรลคือคุมยังไง สมมุติว่าถ้าข้างๆ มันมีคนประจำแบ็กสเตจใช่ไหม ครับ ได้แต่ว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนคิวนี่ก็เปลี่ยนคิวผ่านไมค์เลย พูด เป เล ลี่ย ย น พูดเลย พูดเลยคิวไม่ใช่เดี๋ยวมอนิเตอร์เดี๋ยวเตรียมตัวนะเดี๋ยวจะสลับคิวตัวนี้ตัวนั้นอย่างนี้เลย เฮ้ยโคตรเจ๋ง แล้วก็ขึ้นเป็นพิธีกรอยู่อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ก็เป็นพิธี แต่ ก ว่าร ต้อง ด้วย ไวมากนะ แล้วบางทีจับเงี้ยบับเบิ้ลมาแล้ว ยังไม่ต้องปล่อย ถ้าจะตลกนะคนก็ชอ คน บ ก็จะชอบ แต่มันตลกนะ คนจะชอบคือแบบคนให้เราเป็นธรรมชาติ เพราะว่าเดี๋ยวแป๊บนะขอเบรกเขาพิธีการก่อนคือแบบลูกค้าก็บ้าจ้างไอ้เราก็บ้ารับสุดท้ายเนี่ยเขามาเจอเราในฐานะ MC ที่แต่งอย่างเงี้ยกลางคืนในผับแห่งหนึ่ง ใน ที่แน ผั บ บชื่อแนบเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเดินมาตัวสูงๆเนาะแล้วก็ใส่วิกแต่งหญิงอะไรอย่างเงี้ยเราพูดว่าทุกอย่างหนูขัดกับหน้านางไปหมดเลย เฮ้ย แต่นางแบบแต่พอนางขึ้นเวทีอ่ะนางดูพริ้วมากดูสนุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละ แล้วก็ มันหม จะ ด เห็นกันบ่อยๆแล้วคราวนี้ก็ถามเขาชื่อพี่แต่งชื่อพี่แต่งพี่แทงพี่อะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยจนตอนหลังอ่ะ คนไม่ พี่ ใช่ แต่งอ่ะก็เริ่มเข้ามาเล่นในห้องแต่งตัวนักแสดงที่อัลฟาซ่า ช่วงนั้นประมาณ6 เดือนก็เจอกันทุกวัน เจอกันทุกวัน แล้ว ส นะ นิทกันมากถ่ายคลิปด้วยกันจริงๆอ่ะมันมีคลิปหนึ่งที่ถ่ายกันเลยคือเรียกว่าผู้จัดการดารานี่ก็รับบทผู้จัดการบ้าง เฮ้ย ดา ก็ รา เล่น บ้าง ก็เล่นกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว เล่นกันมาตั้งแต่นานแล้ว โซเชียลแคมย้อน ช ไป อบเล่น นะ ละครอ่ะชอบการแสดง คือทุกวันนี้แยกไม่ออกว่าไหนคือละครไหนคือ ชีวิตจริงใช่ปะ อันนี้คือแสดง หมดแล้ว ใช่คือทุกวันนี้ปลอมใส่กันนะ หรอ ไม่รู้คือเรื่องไหนเรื่องจริงเรื่องปลอมงงไปหมดเลย คือจริงๆอะ movement ของผมสังเกต movement ที่ดุดดิวอะเหมือนคนเล่นละครตลอดเวลานะ มันจะมีความละเอียด จับแล้วคม แล้ว ไป ก็ หมด จับทุกอย่างเล่นคมไป ใช่ หม อะไร ด ประมาณนั้น มีความใจว่า
ชอบละครตั้ง ช แต่ อบ เด็ก มากคือความฝันของเราอ่ะ เราอยากเป็นนักแสดงเนาะเราอยากเป็นนางโชว์อยากเป็นดารา แต่เรา FC เขานะ เรา FC เขาอีสานพาเพลินสมัยนั้นนะ อ่าน างจะทำ8 นาทีกระเทยก็จะดูเสร็จปุ๊บแล้วก็จะซื้อของไปให้กิน ๆเฮ้ย ซื้อของไปให้กินแล้วก็ให้นางเอาไปรีวิว พี่แต่งชอบซื้อของมาให้กินมากคือดิวอะเป็นคนกินข้าวแค่อย่างเดียว ถ้าสมมติมีแกงเขียวหวานก็จะกินแกงเขียวหวานกับข้าว ในขณะที่ 5 อย่าง 3 อย่าง 6 อย่าง 7 อย่าง 8 อย่างอย่าง เอานี่ ต่ำ คลิป อันเนี้ยด้วยสมัยอีสานพาเพลินเนี่ยจมูกนี้ปากนี้จมูกนี้ฟันนี้ไง เดี๋ยว นี่ ก่อน ไงอย่างนี้ไงสมัยก่อน อันนี้เวอร์ไหนพี่ ฮะ เวอร์ชันไหนอันนี้เวอร์ชัน จำ ไหน ไม่ได้แล้วว่าเวอร์ไหน เพราะว่าเราแบบทำมาเยอะมากไงคือสมัย แรงาก นั้นเขาจะรีวิว ใช่ แบบจะมีลูกสาวคือจานถ้วยน้อยของเขาอีกสีหนึง คือยุคตอนนั้นอะคือเรามีชามข้าวที่มันเก่าๆแบบนี้ใช่ไหมเราก็ทำคลิปลงในแบบโซเชียลต่างๆอะไรเงี้ยจนคนสงสารว่าชามมันเก่ามากอะ เก่า จน มาก คนส่งจานกับถ้วยมาให้ จริง อะไร ป่ะ อย่างเงี้ย แฟนคลับส่งจานมาให้ ใช่ ดู เออทุกคนก็จะถามว่าแบบทุกวันนี้ยังอยู่ไหมอะไรเงี้ยจะบอกว่ายังอยู่ค่ะที่เขาส่งมา ชามไปได้ยังอยู่ไหม อันนี้ก็ยังอยู่ค่ะ จริงปะ ใช่ตอนนี้คือเราเช่าห้องอยู่ใช่ไหม เออ แล้วก็บางวันที่มันจะต้องแบบทำกับข้าวอ่ะ เขาจะปุ๊บ เราก็จะใช้ห้องน้ำอ่ะแล้วมันก็จะมีแบบถังน้ำอย่างเงี้ยเราก็จะเอาขวดแชมพูอะค่ะ ทุบพริกทุบกระเทียมทุบอะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะชอบมากอะไรอย่างเงี้ย เขาทำแบบนั้นมันเลียวแล้ว ทำอาหารในห้องน้ำ ใช่ในห้องน้ำ เพราะมันก็ไม่ได้มีสเปซ มันไม่ ให้ มี ถ่าย พื้นที่ต่างๆ ให้เราแบบทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มองว่าเอ้ยมันน่าจะง่ายที่สุดคือการใช้ขวดแชมพูทุบพริกทุบอะไรอย่างเงี้ย โดยการที่มันอยู่ในถุง พอมีฐานะขึ้นมา ครับ พอมีชื่อเสียงขึ้นมา ทุกวันนี้ขวดแชมพูยังทุบอยู่ไหม ยังทุบเหมือนเดิม ไม่อยากเล่นอย่างนี้ไม่มีอะไร ผมอยากรู้เรื่องนี้เลยอะตอนที่พี่แต่งรู้จักคือทำเขาเรียกว่าเอ็นดูน้องคนหนึ่งหรือจริง ๆ พี่ชอบเขาตั้งแต่วันแรกที่เจอ อุ้ยยิ้มด้วยอ้าว มัน หรือจริง หรือจริง ๆ แล้ว เฮ้ยขยับมาใกล้กันแล้ว จริงไหมเฮ้ยเฮ้ย แม่แอบชอบหนูใช่ไหม เสียการอยู่นะ รอ จ ดู ริง เพลงดีกว่าอะไรเงี้ย อย่าแหม ที่ผมเชื่อจริง โอ้ นะ โห ที่ผมตกใจคือไม่ได้แบบความลื่นไหลผมเข้าใจ แต่แบบมันจิ้นคือตั้ง มันจิ้น ตั้งแต่ เมื่อกี้ไหม มันจิ้น จังหวะที่ ผมจิ้น ถาม มันคือ แล้ว ตั้งแต่วันแรกที่แบบเขาเล่าแบ็กกราวชีวิตทั้งคู่แบบโตแบบผ่านวิกฤตมาด้วยกันแล้วแบบเฮ้ยถ้ามันเรื่องนี้มันจบด้วยกันแบบวันนี้ชอบตั้งแต่วันแรกที่เจอแล้วอะคนนี้คือพระเอกซีรีส์เกาหลีนะเหรอ ถ้างั้นเอาแบบนั้นไหมล่ะ รายการจะได้เป็นกระแสเอาไหม ไหวใช่ไหม ไหวใช่ไหม เดี๋ยวกันนะแป๊บนึงถามหน่อยสิ ไหวใช่ไหม ก็ไม่น่าจะมีก็ไหวนะ เฮ้ยแล้วจริงผมแบบ เราก็ไม่ได้อะไรมากมาย แบ นะ บโต้ ผมรู้สึกถึงมวลที่แบบเล่นกบเกลื่อนอะมันแฝงความจริงเลยบางอย่าง จริง อะ เหรอแม่ เอาดีๆ รู้จักกันมากี่ปีนะ อุ้ยก็หลัก10กว่า รู้จักกันนานขนาดนี้10 ปีมี จ้ะ ทะเลาะไหม โอ้ มีอยู่แล้ว ทะเลาะรุนแรงที่สุด คือตอนแรกที่เริ่มรู้จักกันนะคะไม่ได้ทะเลาะกันเลย แต่จะมาเริ่มทะเลาะกันตอนที่เริ่มทำธุรกิจด้วยกัน คือต้องบอกว่าดุดมาจากนางโชว์ อืม แล้วก็เราอะทำธุรกิจมาเยอะ ค่ะ ผ่านงานในองค์กรคอร์เปอเรทนู่นนั่นนี่อะไร ค เงี้ย นละขั้วมาก คนละขั้ว อืม ซึ่งแม้กระทั่งบางทีทิชชู่อย่างเงี้ย อืม เขาบอกแม่ทำไมไม่ไปซื้อข้างๆอะมันใช้ได้สะดวก เพราะเรารู้สึกว่ามันง่าย แต่เราจะคำนวณแม้กระทั่งทิชชู่ถ้าดึงเนี่ย0.14 0.17คำนวณต่อชิ้นต่อแผ่นอย่าง ทะ นี้ เลาะกัน ลย เรื่องทิชชู่ อะไรอย่างเงี้ย 0.14อะไรอย่างเงี้ย0.4อะไรอย่างงี้ก็คือ แม้กระทั่งสีแบบผิดแพนโทนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คนออกกันไหนเนาะ เราไม่เข้าใจ มันจะ ละเอียดพี่เป็นคนละเอียด ละเอียด มาม าก เป็นคนละเอียดมาก มาก แล้วพี่คิดทิชชู่ต่อแผ่น ต่อแผ่นได้อะ 0.4 บาทเนี้ยโอ้โห ทะเลาะกันเรื่องผ้าปู วัน โต๊ะ แรกหนูซื้อผ้าปูโต๊ะมา สวยไหม ซึ่งตอนไปเลือกอ่ะ เราไม่ได้นึกเลยนะว่าลายไหนเราชอบ ซึ่งมันเป็น อ่ะ ลายที่เราไม่ได้ชอบเลย แต่เราอ่ะถามน้องที่ไปด้วยกันว่า ไอ้ส้มตอนนั้น คิ ไอ้ ดว่า ส้ม คิดว่าแม่ชอบไหน คิดว่าแม่จะชอบไหมลายนี้อะไรเงี้ย ก็ลงความเห็นกันว่าเขาน่าจะชอบนะ พอมาเห็น อะไรอย่างงี้ย ปุ๊บตึ้งเราไม่ได้พูดทำลายน้ำใจเขาขนาดนั้น เราแค่แบบว่าทำไมซื้อสีนี้อะปุ๊บโอเคเดี๋ยวใช้นะแต่พลิกด้าน ถ้างั้นน่ะพูดเถอะถ้าจะทำลายน้ำใจขนาด เดี๋ นั้น ยวใช้นะพลิกด้านกลับเอาลายคว่ำแล้วก็เอาที่ไม่มีลายขึ้น วันละน้อยมาก น้อย อันนี้ก็แบบกูสารเลือกให้มึงแล้ว ใช่ น้อยใจ ตามใจอะเท่าที่คุยมาตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยนี่ก็รู้ได้เลยว่าเขาเนี่ยต่อให้ภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยเป็นคนตลกแต่ละเอียดแล้วจริง ละเอียด จัง มาก มาก เพราะเวลาพูดเนี่ยพูดเรื่องงานเขาจะ จริง เร็วมาก ปั๊บ สมอง ปั๊บ คิด เลย ตลอดแล้วจริงจังแล้วซีเรียส ค่ะ ดุชัวร์ ถ้าทำงานแล้วหมดจริงชายาเมื่อก่อนทำออร์แกไนซ์แต่งไวกว่าวอล แต่งไว้กับวอล แต่งไวกว่าวอล เฮ้ย ที่เขากี้ เจ๋งอะ อินเตอร์คอมนะ อ่า สมัยดึกว่ะ สมัยเมื่อก่อน เออ หลังเวทีสมมติว่า
stand by dancer พร้อมไหมเงียบ แค่ตอนถามคือเดินแล้ว พอยังไม่ทันตอบถึงแล้ว อืม ถึงสถานที่ที่อยากรู้ แต่ง เขาก็ ไวกว่า แต่งกว่า แต่งไวกว่าวอ ยังไม่วอเลยกูถึงแล้ว กูถึงแล้ว perfectionist ประมาณหนึ่งเลยปะ โอ้เกิ ไม่ น ประมาณ มาก นั้น นะ คือเกิน ถ้าทิชชู่ 0.4 ก็จริง อันนี้คือโคตรละเอียดอะ ถ้าตอนที่อยู่ที่ร้านอ่ะ นับเรื่องกุ้งกับหมูยอ อ่ะ ถ้า ห เป็น มู ที่ ยอ ร้าน อันเนี้ยคือหนักที่สุดคือเราไม่เคยเห็นพี่ตั้งแต่เปิดร้านมาไม่เคยเห็นพี่แต่งแบบดุพนักงานขนาดนี้เท่ากับเรื่องหมูยออะไรอย่างเงี้ย พอเราจะหยิบยำในขันลูกค้าปุ๊บหมูยอเพี้ยนใสการหั่น เฮ้ย เราเห็นด้วยตาเปล่าเรา เขาเห็นเลย เห็นเลย สังกต ดูเดินเข้าไปหลังร้าน แล้วก็เป็นประตูอย่างนี้เนาะแล้วพนักงานก็อยู่กันเต็มหลังร้าน ดูยื่นแล้วก็มีถังขยะอย่างเงี้ยใครหั่นหมูยอจานนี้ อืม หนูค่ะ ดนตรีขึ้น คว่ เฮ้ย ำหนูก็เดินออกมา คือทำให้เขารู้สึกสะเทือนใจ ว่าการทำงานที่เขาทำที่เราสอนไปแล้วน่ะครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2มันผิดแล้ว ครั้งที่ 3เราจะไม่พูด เคยสอนหลายรอบแล้ว ใช่ ทุกจานมันเลยอร่อยเท่ากันหมด ใช่ เพราะว่าเขาเป๊ะมากอะ อืม ผมเคยไปกินตั้งแต่ตอนที่มันแบบเป็นไวรัลตอนที่ตั้งแต่ที่พัทยาโหรอคิวโคตรนาน นานมาก อันนี้ลองคิวโคตรนาน อีนี่เห็นกล้องร้องไห้อะ ร้องไห้เลย ร้านเปิดบ่ายโมงอ่ะตื่นมางวงเงียดูกล้องคนอย่างเงี้ยเต็ม มันเยอะจริง ร้องไห้เลย แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน นี่ ทุกวัน นี่ ทุกวัน นี่ ทุกวันอันนี้ยังน้อยนะ อันนี้ เปิดร้านเปิด6 โมง อืม เปิดรับบัตรคิวบ่าย4 โมงครึ่งบ่าย3โพสต์ปิดรับคิวแล้ว อ่า เอ้าเพราะทำไมก็คนเต็มหน้าร้านยาวไปถึงถนน คิวยาวเรา ก็ต่อให้คุณมาตอนนี้คุณก็ไม่ได้กินอยู่ดีเพราะมันก็ยาว เพราะมันดึก ทะลุ มาก ไปแล้ว ใช่ เพราะ มั ว่าน จะ จำได้เลยว่าช่วงนั้นคิวสุดท้ายอะประมาณตี 2 ตี 3 ตี อะไร สี่ อย่างเงี้ย ตีสี่ สำหรับทานที่ร้านนะคะ แล้วก็กลับบ้านไม่ต้องพูดถึงเลยประมาณสัก9 โมง 10 โมงถึงจะ ยืนอย่างเงี้ยค่ะสมมติเดินดวงอาทิตย์มาด้านนี้เนาะอย่างนี้เลยสักพักพอตี5-6 โมงอย่างนี้เริ่มเอาปิดม่านประตูมีเริ่มตาเริ่มอย่างนี้แล้วว่าทำกลับบ้านโรงงานนรกอ่ะ อยากรู้ว่ามีพลาดบ้างไหม ไม่เป็นอย่างนี้ มีพลาดบ้างไหม ถ้าพลาดอะโมโหใคร โมโหลูกน้องค่ะ ไอ้นี่ไอ้นี่อย่างนี้เลย แล้วเป็นอย่างนี้ ว่าแล้วฝั่งนี้คือเงียบ เด็กมันจะเปิดเพลง ไอ้ฝั่งนู้นคือหมอลำมาเลยเป็นเซิร์ฟเลยฝั่งนู้นน่ะหมอลำเลยนะ พอเริ่มยำผิด พอยำผิดปุ๊บปิดเพลง ปิดเพลงก่อน ง่ายเลยปิดเพลงไอ้สักพักฝั่งนี้ก็มาแล้วมาแล้วแล้วอย่างว่าว่ากันแล้วตั้งปุ๊บเมื่อกี้อะมันคือบินยังไง ก็บินนี่แม่มีมันบินมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เถียงกันก่อนนะไม่หยุดทุกคนหยุดทุกคนหยุดไม่ให้ทำงานด้วยนะ ขอเถียงกันให้จบก่อน ขอเถียงกันให้จบ หรือคือแม้กระทั่งแบบใส่น้ำปลาหรือยังอ่ะ ต้องดูขวดน้ำปลาว่า ตอนที่วางแล้วขวดมันยังแกว่งอยู่ไหมอ่ะ แล้วทีเนี้ยใส่แล้วแม่ใส่แล้วคือแบบเถียงกันอย่างเงี้ย เถียงแม้กระทั่งเวลาอยู่กับไอเมย์นะ เคยกระจัดแบบล้าไม่ล้าไม่ล้าไหมล้าเท่เหมือนกัน ทีนี้ก็ร้องเหมือนกัน เคยทำผิดแล้วเนียนไหมแบบ ผิดเองแต่โวยอ่ะ มีอยู่แล้ว มาถ้าพี่อย่างมีแต่แบบมีโอ้ยยำผิด ไม่มีอันนี้ไม่มี ไม่มีโอ้ยยำผิดเห็นไหมยำผิดแล้วยอมรับเป็นแล้วไงคนเราต้องกล้ายอมรับผิดตาเนี่ย แต่ เฮ้ยผิดนิดหน่อยนิดหน่อยเบา ไม่ล้าเหรอโอ้ยผิดโอ้ยเสียดาย ๆเบลอจังก่อนเข้ารายการนะมันมีคำหนึ่งพูดว่าอะไรนะ กระเทยถูกสาปให้กิน กระ ยำ เทยถูกสาปให้กินยำทำไมวะทำไมกระเทยถึงชอบกินยำ ต้องบอกอย่างนี้กระเทยบางครั้งเนี่ยใช้ฮอร์โมน การใช้ฮอร์โมนหรือว่าอะไรต่างๆนานามันจะชอบกินอาหาร เกี่ยว ใช่รสแซ่บ จะเปรี้ยวปาก เคยไหม ไง วันหนึ่งเราเกิดมาอยากกินผลไม้เปรี้ยวๆวันนี้อยากกินของเผ็ดวันนี้อยากกินของหวานวันนี้อยากกินรสชาติร่างกายมันต้องการ แต่คนไทยเป็นเนาะวันไหนที่เราเหนื่อยเราจะรู้สึกว่าเราอยากกิน อยากกินส้ม อยาก ตำ กิน เป็น ส้ม เผ็ ตำ ดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น สั่ นะ งเยอะ กินแล้วมันรู้สึกแบบสดชื่นจริงๆนะ แต่จริงที่ทำให้ร้านเขาแมสอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือท่าโชว์ไฮดรอลิกท่าขอบคุณไฮดรอลิก ที่ทำเป็นไวรัลตอนนั้นใน Facebook จะขึ้นเยอะมาก ใครคิดอะ ใครเป็นคนคิด จริงๆ ถ้ามันเริ่มจริงๆอ่ะเราเคยคิดว่าด้วยความที่เราอ่ะลองพูดประชาสัมพันธ์อะไรไหมแล้วก็มีสคริปต์แต่ไม่ได้เอามาใช้ แล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นน่ะมันเริ่มจากเราทำออร์แกไนซ์อยู่ แล้วเด็กทรูปเนี่ยเวลาเขาเดินทรูปงานอีเวนต์โครงการหมู่บ้านคอนโดอย่างเงี้ยเขาจะมีไมโครโฟนคาดหัวแล้ววันนั้นน่ะเขาเอาลำโพงมาส่ง ใส่ไมค์ปุ๊บพอใส่ไมค์ปุ๊บองค์มันลง องค์ลง ขออนุญาตประชา นักแสดง เริ่มมา นักแสดงมาอีกแล้ว พอเริ่ม MC เอ็มซีพุ่งเลยตึ้งด้วยความที่เป็นนางโชว์ เป็นนางโชว์คือที่เวทีของคาบาเล่โชว์อะค่ะตามเทยเตอร์ต่างๆเขาจะมีไฮ
ดรอลิก อ๋อ การ มาจากอันนั้น คือการขึ้นไฮดรอลิกอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบการที่ขึ้นตรงนั้น เปิด มันสวย ตัว มากคือต้องเป็นดาวเท่านั้น แล้วจังหวะการขึ้นไฮดรอลิกอะค่ะมันจะมีจังหวะที่ไฮดรอลิกขึ้นมาแบบเสมอกับเวทีใช่ไหม มันจะสั่น แล้วจะมีการ ดึง สั่นนิด ดึ นึ ง ง ดึง อะไรอย่างนี้ มันลิฟต์ ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่ง เราก็เลยเอามาเล่นตรงนั้น แล้วรู้ยังว่าที่ออเดอร์ช้าก็เพราะมัวแต่ทำ ใช่ไฮดรอลิกนี่แหละ จริงผมนั่งดูอยู่อะ เรื่องจริง มันเป็นอย่างนี้ เมื่อไหร่จะได้เสิร์ฟวะเนี่ย สมมติ20 นี่ก็จะพอ ผม ไม่ ว่า มีก็ถามหา พอ 24 โต๊ะอะ24 โต๊ะอะแล้วกล้องขึ้นอย่างเงี้ยตึ้ง ก็ต้องเล่น ไอคอนแทคทุกกล้องเลยนะ อืม นี่ นี่ ดี นี่ เป็นอีกสโลแกนด้านในยิ้มต้องจิกทุกกล้อง นี่ ถ้ากล้องนี้หล่อปุ๊บสี อ่า เล่นอย่างนี้เดี๋ยวไปลงให้ดูอย่างเงี้ยมันอย่างนี้ อันนี้นี่ อย่างนี้มาดูมาอย่างเงี้ยอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตและขอตัวไปยำก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในรอบหน้าค่ะแล้วก็ย่อย่างนี้เลย แล้วก็เนี่ยมุดลงไป แล้วก็มุดอย่างนี้ปุ๊บ อ่า แล้วก็แบบนี้เลยแม่นี่เหมือนมาก ลูกค้าโต๊ะนั้นสั่งเยอะมาก อันนี้ได้จริง โต๊ะนั้นหล่อมากเลยนะแม่จิกเป็น แม่ หัว ปิด ไม่ได้เลยนะ แม่ปิดไม่ยังแม่ปิดไม่ยังแม่ปิดไม่ยังแล้วเราจะกลับมายำกันลูกค้าค่ะด้วยระบบไฮโดรลิกของเราที่ไม่ได้นำเข้าจากประเทศไหนแล้วนะคะ ประเทศไทยสามารถเอาอีกทีหนึงไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ทำงานมากเลยอะ แล้วเราก็จะกลับมายำกันนะคะลูกค้าขาด้วยระบบไฮโดรลิกที่ไม่ได้นำเข้าจากประเทศไหน ประเทศไทยของเราผลิตเองได้แล้วค่ะ อย่างนี้เลยค่ะแล้วพี่เอฟ เรากลับไปนั่งเร็ว บางทีลืมเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ได้ด้วยเหรอ เริ่มใหม่ได้ให้ลูกค้าลบคลิป อยากถามนี้ก่อนไลฟ์ขายเนี่ยชอบร้องไห้ทุกครั้งนี่ ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไมอ่ะ ทำไมร้องไห้ กว่าจะแพ็คได้แต่ละห่ออ่ะ กว่าน้ำยำจะคลอดออกมาเนี่ยเราใช้เวลากับเขาอยู่ 2 ปี ที่สมมติขึ้นครั้งแรกอ่ะ อืม เราไม่ได้ขายเยอะเราขายหลักหมื่น แล้วมันไม่พออ ม มันก็โดนด่า อืม โดนด่าทำไมไม่ทำมาเยอะๆทำไมไม่พรีออเดอร์ คนชาวเน็ตอะนะ คือ ทำ เห็น ไม อย่างเงี้ยนะเป็นคนที่เซนซิทีฟมากเลยนะครับ พี่แต่งงาน ใช่ทำไมไม่พรีออเดอร์ทำไมไม่ขายในห้างทำไม เครียด สารพัดเราก็แบบ เครียด เราก็ในจังหวะนั้นเราก็ต้องแพ็คของส่งแล้วพอส่งไปของแตกปลายทางอีก ใช่ ซึ่ง ปัญหามันเกิด เราการันตี ขึ้น การันตี อะไร ของหายของนู่นนั่นนี่ประมาณทุ่มลงแล้วนะ อยู่ๆนางก็ร้องไห้เพราะว่า ไม่เป็นไรแล้ว นาง ไม่ เครียด เอา มากอะไรอย่างเงี้ย ไม่ เพราะ เอา ว่า เครียดแบบ กลัวเลย สุดท้ายวันหนึ่งเราก็แบบไปร้องในติ๊กต็อก ร้องเลยเหรอ ร้องในไลฟ์เหรอ ในไลฟ์ติ๊กต็อกเลยไม่ได้ร้องในไลฟ์อันนี้คือออฟฟิเชียลไลฟ์ทางการฉันไม่สามารถร้องได้ไปร้องให้ในติ๊กต็อก อ๋อไปไลฟ์ ส่วนตัว ไลฟ์ของตัวเองแล้วก็ ของตัวเอง พอเริ่มมาปุ๊บพูดไม่รู้เรื่องหรอกว่าร้องเรื่องอะไร คือคนที่สนิทที่อยู่กับเราอ่ะเขาจะรู้ แต่คือที่ดูกันบ่อยๆ แต่คนใหม่ที่ขาจรเข้ามา เขาก็จะ ไม่ ถ รู้ าม สุดท้ายพอร้องเสร็จปุ๊บอีกวันแม่ร้องแล้วนะเมื่อคืนอ่ะวันนี้ ดีละได้ระเบิดออกไปแล้ว ใช่แม่ผอมแล้วอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น เอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้ก่อนให้เขาพูด อันนี้ไว้ก่อน ผู้ชายเหยียบย่ำที่เอาไปไม่ใช่แค่หัวใจ แต่เป็น รวมเงิน 2 ล้านบาท ไม่ถึง เกิน จริงไหมที่เราส่งมาให้เขาเป็นข้อไม่ได้เป็น อย่า ตัว เรียกว่าม้า ส่ง ยู อะไร นิคอร์น อ๋อยูนิคอร์นไม่ได้หมา เขาเป็นสัตว์ใน เนี่ย ตำนาน ก็ว่าทำไมมันแพงอ๋อมัน เขาเป็นยูนิคอร์น มันมีข่าวด้วย มันสวยเวลามันบิน มัน แต่ละ บินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ตัวละ1,000 บาท ตัวละ1,000ให้ไปกี่ตัว เป็นคอ อย่ามาเล็กเป็นตัว ไม่ได้นะ ไม่สมศักดิ์ศรี ไม่ได้นะ แล้วก็อย่างนี้เลย แต่งเอาต้ยำจะไม่ส่งหมาเป็นตัว ตึงหูบพอฟีกหูปุ๊บตัวใหม่ต้องมาแล้ว ตึง อย่าให้หน้าจอ ตึง เขาว่าง ตึง ชื่อไปเรื่อย ตึงแต่งครับตึงตึงตึงแล้วเรามี ชื่อเราเหรอ จริงมันแล้วแต่คน เฮ้ย คนได้ เอ้ยเอ้ย แล้วเรามีแผนกเฝ้าหมา ก็คนในทิกตอกนี่แหละ คนเลี้ยงม้า คนเลี้ยง อ ห ย่า มา เงี้ยเหรอ แม่หล่อคนนี้ แม่กุญแจในคอกหลุดพอมันส่งมาเท่านั้นแหละหรอตึงตึงแล้วเราจะมีหมู่บ้านของเราแบบเวลายกไปบ้านแล้วเขาไลฟ์อย่างเงี้ยเราก็จะยกไปทั้งหมู่บ้าน ไปเข้าไลฟ์เขา ไปเข้าไลฟ์เขาแล้วก็ปล่อยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็กลับมาไปสร้างภาพจำไปสร้างภาพ ให้ จำ เขาจำเรา ให้เขาจ เฮ้ยอยากถามพี่ดิวเลยอะผู้ชายแบบไหนที่ทำให้ต้องเสียยูนิคอร์น ผู้ชายที่จะทำให้ไปแต่งเสียยูนิคอร์นได้คือแบบนี้ค่ะ เฮ้ย ยืนนิดนึงได้ไหมคะสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ ไป175 อ่ะได้ ยืนยืน จริง อ่า ๆ เฮ้ย ไม่ เอายืนสิ ฉันจะมันมีเส้นสุดเช่นจังชอบผู้ชาย180นี่ยังไม่ได้ละ แต่ถ้า175เนี่ยคุยกันได้ อ่า 179ให้อภัย อ่า ถ้า75มีอะไรมากรบเนี่ยได้อยู่ อ่า เช่นจังจะชอบแบบ180 อ่า 183 จริงๆแล้วอ่ะนอกจากแบบนี้แล้วอ่ะแบบนี้ก็เสียได้เหมือนกัน แบบนี้ก็เสีย หร ได้ อ ใช่ น่ารักอันนี้ เสียได้ น่ารัก ถ้าไม่รบกวนอันนี้ชื่อทิกตอกผมเลย อ่ะเดี๋ยววันนี้
แจคอกหลุด มึงไลฟ์เลย มึงไลฟ์เลย แต่จริงๆแล้วนอกจากยูนิคอร์นแล้วรถอะไรก็ซื้ออยู่นะ เขียนรถเลยเหรอ ดาว ได้ให้เขาไปผ่อนเอง ก็แล้วแต่เขาผ่อนเอง แพงสุดที่เขาซื้ออะ โอ้โห ก็หลายแสนแหละ เขาบอกเชียงใหม่ยังไงครับ เชียงใหม่พังแน่ ชอบภาคเหนือเหรอ ชอบ ชอบภาคเหนือ ชอบ ขาวไง ถ้าเชียงอย่างเงี้ยเชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ยได้นะรักแมวอย่างเงี้ยจะได้อยากได้เลยบอกหนังสักเรื่องไหมคะ เชียงใหม่เชียงรายอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่เจ็บสุดเท่าพ่อค้าปลาเผา พวกเขามาเผานะ เมี่ยงเหรอ เนี่ยกระเป๋าคนนี้มีชื่อว่า ยืนแอคที่ตุรกี ตุรกี เอา ไม่หล่อเลย แต่ แต่ปลาเผาอร่อยมาก คุยกับเธอสั่งปลาเผา2 ตัวสักพักมันเริ่มยืมตังค์ ตอนนั้นยังไม่ได้เปิดร้านเลยนะ ยังไม่มีอาร์ตยาม เราจะสั่งอาหารรอบดึกตี 2 ตี 3เงี้ย อืม สั่งปลาเผาตัวหยุดปลาเผาเลยมากเขาสั่งมากิน ชอบกินไปกินข้าวมันไม่ พี่ แตก ครับยืมตังค์หน่อย 5,000 6,000 แล้วก็พี่เดี๋ยวผมโดนจับพี่อย่างนี้พี่อย่างนั้นยืมตังค์เป็นหลักหมื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ด้วยความปลาเผามันอร่อย เพิ่งมาเล่าให้ฟังตอนเพิ่งมาเล่าให้ฟังตอนหลังเองนะ บางทีอ่ะพี่วันนี้ปลาเผาผมเหลือ 5 ตัวอะไรอย่างเงี้ย เมา เอาไหม พี่แดกไง5 ตัว ผมไม่มีทุน แต่มันไม่ได้ทำเองนะ มันไปรับเขามา แต่มันอร่อยมากเลยนะ อร่อยแล้วมันก็หายไปเลยอีปลาเผาเนี่ย หายไปแล้ว คือเวลาจะแอลผู้ชายเนี่ย สิ่งแรกเราต้องใจสปอร์ตก่อนเลย เลี้ยงเบียร์ก่อนเลย เอาสแกนมาสแกนเลยตึ้งการลงทุนคือความเสี่ยง ถ้าติดตก ถ้าไม่ติดก็ทิ้งไปเลยอย่าไปสนใจ จริง แล้วทำไมไม่สนใจด้วยนะ เลี้ยงแล้วทิ้งอ่ะ เลี้ยงไม่กินกับเขาด้วยนะ เอาสแกนมาดิอะไรเงี้ยสแกนไปจะ เฮ้ย แก้ พี่เลี้ยงไม่เป็นไรชิล ชิล ปล่อย แต่ต้องหาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แต่ต้องแลกไอจี แล้วก็ส่งสลิปให้ ส่งสลิปมา เฮ้ยพี่วันนี้ผมจริงเหรอก็ปกติไหมอะไรเงี้ยทำเป็นไม่รู้ไม่จีอะไรอย่างเงี้ยไอจีอะไรไม่ให้ดู ไอจีผู้ชาย ไม่ได้ ไม่โชว์ไม่โชว์ นี่ไงเดี๋ยวเปิดนี่ไง ดูไม่เห็น ไม่มีอันนี้หนึ่ง แม่อย่างนี้เลยอ่ะแม่ เยอะมาก ขอบคุณครับ นี่เชียงอันนี้คือเชียงใหม่ อันนี้คือเชียงใหม่ เนี่ยขอดูได้ไหม ไม่เอา ทำไมอยากเห็น อยากเห็น ไปน้าเลยแล้วกัน อะไรอย่างงี้โพสต์ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะบอกให้ เป็นฟิลหนุ่มตีที่ทรงเหมือนแบบฟิลเด็กบัญชี ดูแต่งตัวเสื้อเชิ้ตกางเกงชิโน ถูกต้อง เรียบเนียบหน่อยเนียบ ใช่ ดูสะอาดสะอ้าน เป็นคนชอบผู้ชายลูกคุณหนูดูสะอาดสะอาดในการแต่งตัว ใช่ แต่เมื่อกี้เห็นในเขาเรียก direct message เยอะมาก มีแต่ผู้ชายค่ะ แต่ผมเห็นแบบเหมือนมีติ๊ก ถูกด้วย เธอผมไม่รู้จักถ้าเธอฟังอยู่นะ ไอ้เมื่อกี้เขาเล่นมุกกันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย ทุกอย่างมันคือมุก มันคือเรื่องจริง แล้วมัน ค่ะ ที่ติ๊กถูกเนี่ยคือเรื่องงานหมดเลยเธอ เราคุยแค่กับเธอคนเดียว เขาไม่เคยคุยกับใครเลยตั้งแต่เขาคุยกับเธอเขาไม่เคยคุยกับใครเลย อันนี้ที่บอกนี่บอกใคร บอกเขา เขาว่าใคร บอกไม่เอาสิ เหรอ บอกเขาอยู่ดีๆก็อยากมีแฟนจากเมื่อก่อนไม่อยากมีแฟน ใช่ไหม อยากมีแฟน ตอนนี้อยากมีแฟน อยากมีแฟน แล้วคนนี้ไหมคนนี้มี potential ไหม มี potential นี่ มี potential จริงปะเนี่ย จริง เพื่อนไม่รู้เลย นะเนี่ย อะไรนะ เพิ่งรู้เล ไม่บอก ย กลัวเป็นห่วง บอกหน่อยเถอะจะได้ไปตามถูก ฝั่งของพี่ดีกว่า ความรักของเราเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ก็ใช้ชีวิตด้วยกันมาแบบ ครบกี่ปี เรียบๆ ครบกี่ปี 11 ปีค่ะ 11 ปี ใช่ ก็คือคบตั้งแต่สมัยอยู่ที่ ใช่ค่ะ เริ่มต้นจากตอนที่เป็นนางโชว์เลยคือแฟนเราอะเขาก็จะแบบติดสอยห้อยตามรุ่นพี่มา อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแบบคาบาเร่โชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เป็นนางโชว์แล้วก็แบบมาเจอกัน แล้วก็เราก็ก่อนหน้านั้นนะคะก็คบแฟนผู้ชายมาแต่เราไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับคำว่าความรักเท่าไหร่เนาะก็เลยเหมือนแบบมาคุยกัน พอได้คุยกันแล้วว่าสิ่งที่เราได้มากกว่าการที่เราแบบต้องแอปเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นตัวเองได้เลยมันคือการที่เราแบบตัดสินใจคบใครสักอย่างสักคนเนาะถ้าเราแบบเป็นตัวเองได้เขารับในความเป็นตัวเราได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแบบดีที่สุดแล้ว สบายใจ ที่เราไม่ต้องมาพยายามที่จะเป็นแบบใครสักคนหนึ่งเพื่อที่เขารักเราอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ก็คือ
แต่งงานแล้วด้วยจดทะเบียนค่ะใช่จดทะเบียนสมรสแต่ครั้นี้ด้วยความที่เราคบกันมานานมาก แล้วก็มันผ่านช่วงเวลาในเรื่องของการเจ็บป่วยการไม่สบายที่เราจะต้องดูแลกัน เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีที่เราแบบไม่สบายแล้วเราต้องเซ็นอย่างยกตัวอย่างมีจังหวะหนึ่งที่พี่แต่งไม่สบายมากๆเราไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นอะไรมันเซ็นให้กันไม่ได้อะที่ถึงเวลานั้นแล้วเรารู้สึกว่านาทีแบบชีวิตมากๆแล้วอะที่มันต้องการความช่วยเหลือแล้วว่าไม่สามารถดูแลกันได้ ก็เลยแบบชวนกันว่าเราไปจดทะเบียนสมรสกันดีกว่าเพราะถึงเวลาที่มันแบบอุบิเหตุอะไรขึ้นมาเราจะได้ดูแลกันได้ เราลองดูแลกันไหม เดี๋ยวลองไลฟ์ให้ก่อน ผมจะขอดูความพยายามตรงนั้นก่อน นี่ แต่ชีวิตรักคนละแบบกันเลยนะ คนละแบบค่ะ คนละแบบเลยอ่ะ หันมาหากู ความรักของเรามันไม่มียูนิคอร์นมันไม่มีรถมันไม่มีอะไรไง ไม่มีรถไม่มีปลา มันไม่ต้องแบบใช้เงินเป็นแบบ ผิดตรงไหนอะความรักคือการให้อะ ใช่ถูก ให้เราจ่าย แต่อันเนี้ยเขาให้ผู้ชายของพี่ดุดให้หมอไปกี่ล้านครับ โอ้ถ้าถามว่าแบบให้หมอไปเท่าไหร่อ่ะเราต้องบอกกันว่าอย่าไปนับเลยเพราะว่าเรานับไม่ถ้วนเลยอ่ะตั้งแต่แบบที่เราทำงานหาเงินมาได้เลยเนี่ยคำว่าสัญญกรรมอ่ะคือ 10 ล้านแหละ ถ้าพูดให้มันเวอร์ๆนะก็น่าจะประมาณ10 ล้านคือ10 ล้านหลายๆคนจะบอกว่าอุ้ยเวอร์การที่เราจะแบบทานตัวเองอ่ะจากแบบเด็กผู้ชายเนาะเพื่อให้มาเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนอก จากหน้านู้นอะทำอีกเนี่ยทำอีกทำ ใช่ อีก แล้วก็ไปแบบไปทุบ อะไรอ เกา ย่าง ห เงี้ ลี ย อันนี้คือเวอร์ไหนครับ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเวอร์เมื่อ7 ปีที่แล้ว เป็นอย่างนี้ งงเหมือนกันทำเสร็จแล้วทำอีกแม่เทนมันเตี้ย นี่อันนี้เขาพูด จ เนี่ ริ ย งไหม ทำหน้าตามเทรนด์ไปเลยนึกออกไหมหน้าผากต้องโหนก นี่มีอยู่ช่วงหนึ่งหน้าผากโหนกอย่างเงี้ย แล้วหน้าผากเคลื่อนได้อะกึด เฮ้ยทำไมอะ หน้าผากเคลื่อนเขาใส่เพลง คือเราไม่ใส่เพจ แล้วเราก็จะชอบเล่นหน่อยเล่นหน่อยกึก มันจะเป็นซิลิโคนที่เป็นแผ่นที่เข้ากับหน้าผากเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เกาะบ้างไม่เกาะบ้างบางทีมันก็จะเลื่อนขึ้นพอเรานอนอะไรเงี้ยมันก็เลื่อนขึ้น เติมปาก เติมปาก ฉีด อะไร ปา อก ย่าง เป็น เงี้ย ปากเป็น ใหญ่ๆ ก็นี่ไงเทรนด์ที่กูบอกว่าเทรนด์มันเปลี่ยน เทรนด์มันเปลี่ยน เทรนด์ให้ ปีนี้กระแสอะไรจะมา คือต้องบอกอย่างเงี้ยค่ะปัจจุบันเนี้ยเทรนด์น่ะมันมีมากนึกออกไหมบางคนก็จะชัดเจน อย่างบางถ้าโอเคเอาใหม่5 4 3 2อย่างเทรนด์ในปีปัจจุบันเนี้ยนะคะที่จะเริ่มต้นกันเนี้ยค่ะเทรนด์ที่จะแบบนำคือปกติคนเราจะต้องนำ1 ก้าวเสมอ แต่เทรนด์ของเราที่เราจะนำเสนอในวันนี้คุณจะนำทุกคน10 ก้าวเสมอนั่นคือเทรนด์นี้ค่ะนี่ใช่จริงๆแล้วชื่อเนี้ยมันมีชื่ออยู่นะเขา ๆ เรีย เทร ก น ว่า นี้กำลังจะมา กำลังจะมา ก็คือจะเรียกว่าเป็นเทรนหน้าเหมือนปีเสีย อีพี่โกติเป็นคนคิดเชี่ยมึงหน้าเหมือนปีเสียเหมือนกันนะอะไรเงี้ย ซึ่งพอพูดปุ๊บเหมือนไหม เหมือนหนูอะบางทีในคอมเมนต์อะเขาก็จะบอกว่าหน้าเราเหมือนนุ่นนั่นนี่แล้วก็เหมือนอะไรอย่างล่าสุดเขาเป็นอะผมตรงเนี้ยเหมือนอันเนี้ยนี่ก็งงเหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนตรงไหนอะ ก็เหมือน ไม่กระเทยงง ก็เหมือนนะเหมือนจริง มาเข้าท้ายแล้ว เข้าท้ายๆแล้วคือพวกพี่ถือว่าเป็นหนึ่งในนักธุรกิจหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์ที่เรียกว่าสักเซสที่สุดอ่ะเพื่อยังตามฟังเวลาพี่ไปขึ้นเวที พูดเรื่องมาร์เก็ตติ้งพูดเรื่องเทรนด์ต่างๆ ชอบมาก ทีนี้มันจะมียุคนี้เด็กอ่ะเยอะมากที่อยากทำธุรกิจให้กับแบบอยากทำเองอยากออกมาเปิดอะไรเองแล้วก็บางคนก็ล้มบ้าง ค่ะ ไม่ประสบความสำเร็จบ้าง อยากมีอะไรจะบอกกับน้องๆเหล่านั้นไหมที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจ จากใจน้องๆเจนนี้เป็นเจนที่เติบโตมาด้วย Google เติบโตมาด้วยการเซิร์ชเติบโตด้วยโรโมเดลต่างๆที่เห็นมากมาย ครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจังหวะที่กำลังเติบโตเนี่ยอยากให้เขาลองผิดลองถูกลองท ครับ ำเพราะว่าถ้าเขาล้มเวลาเนี้ยเขายังมีแรงลุกบางครั้งทำด้วยความชอบแต่มันไม่ใช่ คิดในกรณีที่ worst case กรณีที่เลวร้ายที่สุด ถ้าไปไม่รอดทำยังไง ถ้าเจ๊งทำยังไง ถ้าเฟลทำยังไง อย่าเพิ่งคิดโลกสวยว่ามันจะ success ฝันได้ให้ฟุ้งให้เป็นความฝัน แต่ความจริงเนี่ยต้องอยู่กับความจริงแล้วต้องเรียนรู้ว่าถ้ามันพลาด ถ้ามันเจ็บปวดจะฮีลมันยังไง จริงไหมถ้าทำธุรกิจแล้วเปิดกระดาษมาตัวเลขเรียงมา ถ้ามันพังในกระดาษของธุรกิจจริงจะพัง ต้องให้พังตั้งแต่ในสมอง อ่า อย่าให้เปลืองน้ำหมึก อ่า แต่ถ้ามันยังไม่สุดอยากลองให้มันรู้ อยากรู้จังเลยอ่ะเนี่ยมันจะเป็นยังไงถ้าดีดแล้วมันจะหักไหมอ่ะก็ทำให้มันรู้ตั้งแต่ตอนนี้เลย หักก็หักก็แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่สร้างโอกาสให้กับตัวเอง โอกาสอยู่ที่ไหนโอกาสอยู่ทุกที่ถ้าเรามองเห็นมัน
ดีอ่ะสุดท้ายนี้ครับ พวกพี่ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันมาเรียกว่าน านมาก กี่ 10 กว่า ปี ปี แล้วนะ เป็นเพื่อนกันมาหลายปีจะเลิกเป็นเพื่อนกันวันนี้แล้ว 10 กว่าปีแหละน่าจะประมาณ 10 ปี เกือบ สิบ 10 โอ้ยนานมาก ยังไง มีอะไรอยากบอกกันไหม อยากบอกเหรออ่ะแม่มีอะไรจะบอกหนูไหม บอกก่อนสิ อะไรนะ ไม่รู้คิดไม่ออก ก็ไม่มีอะไรจะบอกอ่ะเพราะว่าเราบอกกันตลอดเรื่องความแบบ พูดกันตลอด ห่วงใยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกเขาแค่ว่าเราอยู่ตรงเนี้ยตลอดอยู่แล้ว เราอยู่ข้างๆเสมอ ถ้าวันหนึ่งที่มีปัญหาหรือว่ามองไปแล้วไม่เจอใคร ถ้ามองมาก็จะเจอเรา อย่างนั้นก็เป็นคนแบบนี้ ส่วนตัวเราก็มันไม่มีอะไรจะบอกหรอกเพราะว่าเราสองคนอะ คุยกันตลอด คุยกันตลอด อืม แล้วก็เปิดใจกันตลอด อืม แล้วก็ใช้คำว่าเอาหัวใจน่ะถอดหัวใจออกมาแล้วก็ปั่น แล้วก็เอากลับไปเก็บ อ่า เพราะฉะนั้นแค่มองตามมันก็จะรู้ใจ ขอบคุณมากเนาะอะไรเงี้ยใกล้จูบเลยไหม มันโอนไม่ได้ เป็นอะไร สุดท้ายแล้วพี่ฝากหน่อย ฝากถึงผลงานที่จะมีต่อจากนี้ อ่า ละครกระเทยทำจะมีอะไรยังไงสุดท้ายครับฝาก อ่ะน้องเส้นจังค่ะน้องเส้นจัง จ้าครับครับทางแค่ไหนลูก ฝากงานนะลูกนะ เส้นจังฝากผลงานของพี่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงของพี่โมนาลิเซีย อ่า ที่จะชื่อเพลงว่า เฮ้ยไอโอเค เฮ้ยโอเค เฮ้ยแอมนอตโอเคเร็วๆนี้ แล้วก็ฝากเพลงของแม่หวี อ่า ชื่อเพลงว่ารักสลายผู้ชายเรียกแม่ ชื่อยาวมาก ต้องรัก เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ และเกียรติชื่อว่า รักสลาย รักสลายผู้ชายเรียกแม่ ของเจ้าหวีแล้วก็มีเพลงของพี่ปูนลม แล้วก็เพลงอดทนจนกว่าจะแลนด์ในปีนี้เนาะที่จะออกมารวมถึงละครเวทีกระเทยทำกระเทยทอล์ก The Musical ด้วยค่ะ อ่ะขอบคุณมากครับคุณทั้งสองคนมากนะครับ ยินดีค่ะยินดี ขอบคุณมากครับ แล้วครั้งหน้าครับอาทิตย์หน้าเรามาเจอกับล้นฟีดใหม่ครับ ทุกวันอาทิตย์ 11:45 ทางช่องวัน 31 ครับ วันนี้ขอบคุณมากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นาเนกเกตเสพสวัสดิ์ปานละกวงณอยุธยาครับน้ามีแฟนปะ ยังพอมีความสามารถในการทำอะไรหลายอย่างนะ ยกเว้นการเป็นแฟนหรือเป็นผัวใคร เสียใจปะ เสียใจ แต่ก็ว่าไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะ